สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำหมั่นโถฟักทองค่ะหมั่นโถฟักทองสูตรนี้ไม่ใช้เนยขาวเนื้อนุ่มเหนียวหวานน้อยอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะจะทำทานเองหรือจะทำเพื่อเป็นอาชีพสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นตอนแรกเรามาทำหัวเชื้อหรือสปันกันก่อนค่ะผสมแป้งเค้กยีสต์และน้ำเปล่ารวมกันค่ะใส่ส่วนผสมรวมกันจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะเมื่อคนให้เข้ากันแล้วเราก็จะนวดด้วยมือต่อค่ะนวดให้ส่วนผสมเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะและเป็นก้อนกลมจากนั้นให้พักหัวเชื้อไว้ประมาณ 60-90 นาทีค่ะระหว่างที่รอหัวเชื้อนะคะเราก็ไปนึ่งฟักทองค่ะหั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆบางๆแบบนี้นะคะจะได้นึ่งเสร็จเร็วค่ะตั้งน้ำให้เดือดค่ะจากนั้นนึ่งฟักทองด้วยไฟแรงจะใช้เป็นเตาไฟฟ้านะคะนึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลาที่ประมาณ10 นาทีค่ะพอนึ่งครบ10 นาทีก็เปิดฝาแล้วใช้ช้อนกดลงไปถ้านิ่มดีแล้วก็ใส่ได้แล้วค่ะจากนั้นค่ะให้นำฟักทองที่เรานึ่งได้นะคะไปบดกับตะแกรงให้ละเอียดค่ะหรือใครจะใช้วิธีปั่นก็ได้นะคะเนื้อฟักทองที่ได้จะมีความละเอียดนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะจากนั้นให้นำฟักทองที่บดได้นะคะไปชั่งน้ำหนักค่ะให้ได้100 กรัมแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะตัวหัวเชื้อหรือสปันที่เราพักแป้งไว้นะคะพอครบเวลาเขาก็จะเป็นใยๆแบบนี้ค่ะจากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมต่อค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมของหัวเชื้อค่ะใช้เป็นแป้งเค้กเหมือนเดิมนะคะจะใช้แป้งบัวแดงค่ะเมื่อร่อนแป้งและผงฟูเสร็จแล้วต่อไปก็ให้เราใส่เกลือค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราใส่ฟักทองที่เราชั่งน้ำหนักไว้นะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพอคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเราต่อไปเราก็จะนวดค่ะวันนี้เราจะนวดด้วยมือนะคะเนื่องจากส่วนผสมไม่มากค่ะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะประมาณ10 กรัมจากนั้นก็นวดมือต่อค่ะนวดจนส่วนผสมเข้ากันดีจากนั้นให้ทำหลุมตรงกลางแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะสูตรนี้ไม่ใช้เนยขาวนะคะแต่เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวแทนค่ะหรือจะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะจากนั้นให้นำแป้งโดมานวดต่อบนแผ่นรองนวดค่ะนวดด้วยมือนะคะนวดยังไงก็ได้ค่ะแล้วแต่ที่เราสะดวกนะคะจะใช้เวลานวดไม่นานค่ะนวดประมาณ5 นาทีนวดจนกระทั่งแป้งโดเนียนนุ่มนะคะพอโดเนียนนุ่มดีแล้วนะคะก็ให้เราคลึงกลมแล้วก็พักไว้ค่ะเราจะพักโดไว้ประมาณ20 นาทีเพื่อให้เขาขึ้นฟูประมาณ1 เท่าค่ะหลังจากพักโดไว้จนครบ20 นาทีก็ให้เรากดเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็ให้แบ่งแป้งออกเป็น10 ชิ้นชิ้นละเท่าๆกันค่ะจากแบ่งแบบนี้นะคะเราก็นำไปชั่งแต่ละก้อนให้ได้น้ำหนัก55 กรัมค่ะก็จะได้ทั้งหมด10 ก้อนพอดีค่ะจากนั้นให้นำแต่ละก้อนค่ะมาคลึงกลมตามภาพเลยนะคะทำแบบนี้ไปจนกระทั่งครบ10 ก้อนค่ะดูอีกครั้งนะคะพอคลึงกลม10 ก้อนแล้วก็ให้เรานำไปวางเรียงกันค่ะนำไปวางเรียงและใช้พลาสติกคลุมไว้เพื่อไม่ให้โดแห้งค่ะจากนั้นเราจะนำแต่ละก้อนค่ะมารีดให้แบนนะคะใช้ไม้คลึงให้แบนค่ะให้ยาวประมาณเท่ากับฝ่ามือของเรานะคะจากนั้นใช้น้ำฉีดพรมไปที่แป้งโดค่ะแล้วก็ม้วนเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะเก็บปลายนะคะให้ชิดติดกันจะได้ไม่ปริแตกค่ะจากนั้นนำไปวางบนกระดาษเพื่อที่จะนำไปนึ่งค่ะทำแบบนี้ไปจนกระทั่งครบ10 ก้อนนะคะพ
พอขึ้นรูปครบทั้ง10ก้อนแล้วนะคะ เราก็จะพักโดไว้ก่อนที่จะนำไปนึ่งประมาณ20นาทีค่ะหลังจากที่เราพักไว้20นาทีโดก็จะขึ้นฟูประมาณ1เท่าค่ะต่อไปก็ให้เราตั้งน้ำให้เดือดค่ะเพื่อที่จะนึ่งหมั่นโถนะคะแจ็คใช้เป็นเตาไฟฟ้านะคะนึ่งด้วยไฟแรงค่ะนึ่งโดยใช้เวลาประมาณ14นาทีค่ะพอครบ14นาทีแจ็คก็จะปิดไฟค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1นาทีแล้วก็เปิดฝาด้วยความเร็วค่ะน้ำจะได้ไม่หยดลงไปในหมั่นโถนะคะจากนั้นก็พักไว้ให้อุ่นค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับหมั่นโถฟักทองของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะสูตรนี้เนื้อแป้งเหนียวนุ่มหวานน้อยอร่อยถูกใจค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ